กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในช่องธินภัทรชาแนลก็ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้แรงมากครับตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้มาอยู่กันที่สนามแข่งม้านะครับสวยงามมากเลยทุกคนซึ่งสนามนี้ก็ใหญ่มากพอสมควรเลยนะครับเราก็มากับเยอะอยู่นะเราก็มากับเพื่อนนี่ก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนครับเดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนผมตอนนี้กำลังทำช่องนะครับนี่คือช่องอะไรครับสวัสดีครับโอเคสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวโลกด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันนี้ผมอลิซแนลครับแล้วนี่ครับเพื่อนอีกหนึ่งคนครับใช่ผมครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะผมเราก็จะพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสนามนี้มีอะไรบ้างซึ่งใหญ่มากเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงก็พอดีไม่มีคลิปลงนะเยอะมากเลยครับแล้วก็ด้านนู้นนะก็มีคนถ่ายรูปอะไรเยอะมากเลยนะทุกคนตอนนี้ลมแรงมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยไปเยอะมากนะครับทุกคนแถวนั้นนะตรงนั้นดูนะครับบรรยากาศดีมากนะเดี๋ยวผมให้ดูนะแต่ว่าตอนนี้แสงจะหมดแล้วลมก็แรงมากด้วยนะเพราะว่ามันอยู่ทำกลางทุ่งนะครับดูครับเพื่อนๆเราก็เล่นกันแล้วก็นั่นครับคือคุณครูที่พาเรามาเที่ยวนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อไปเราก็มาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปดูครับทุกคนเราเดี๋ยวนะดูไม่รู้ว่าเห็นนี่ครับข้างหลังก็จะมีคนเยอะมากนะและนี่ครับเพื่อนก็กำลังจะถ่ายคลิปอีกบรรยากาศดีมากครับทุกคนไปเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะไปเสียงลมดังมากนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหาแสงก่อนเดี๋ยวผมนะครับจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เดี๋ยวตรงไหนไม่รู้ล่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันนะครับรูปที่เราถ่ายกันมานะเยอะมากนะครับผมโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย